วัสดีค่ะแพทย์หญิงวรายุวดีอมรพิญโยนะคะแพทย์เฉพาะทางด้านโรคผิวหนังเจ้าของเพจ Hello Skin by หมอผิวหนังค่ะวันนี้หมอจะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสิวไม่ว่าจะเป็นสาเหตุของการเกิดสิวในแต่ละวัยเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้สิวเราเป็นมากขึ้นรวมทั้งวิธีการรักษาอย่างถูกวิธีและที่สำคัญปัจจุบันก็จะมีเรื่องของ cleansing gadget ต่างๆที่เข้ามาเราก็จะมาคุยกันว่าเรามีวิธีการใช้อย่างไรในคนที่เป็นสิวหรือว่าใครสภาวะผิวหน้าแบบไหนที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมในการใช้ค่ะสิวก็เกิดจากความผิดปกติของต่อมไขมันและรูขุมขนที่บริเวณผิวหนังของคนเรานะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยผิวของคนเราก็จะมีต่อมไขมันเล็กๆที่อยู่บริเวณผิวแล้วก็จะทำหน้าที่ผลิตแล้วก็หลั่งน้ำมันออกมานะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีปัจจัยอะไรก็ตามมาทำให้เกิดการหลั่งไขมันมากขึ้นหรือหลั่งน้ำมันที่ผิวมากขึ้นแล้วก็มีอย่างอื่นเข้ามาเสริมอีกยกตัวอย่างเช่นแบคทีเรียก็จะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็เกิดการเป็นสิวเป็นหนองแล้วก็เป็นตุ่มซีสต์ตามมาได้ค่ะโดยปกติแล้วคนเราก็ถ้าสิวเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันหลักๆนะคะก็คือสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบสิวอุดตันเราอาจจะเห็นเป็นหัวสีดำหรือว่าสีขาวก็ได้นะคะหรือถ้าสิวอักเสบเราก็จะเห็นเป็นตุ่มสีแดงที่อาจจะมีลักษณะที่บวมหรือเจ็บได้ถ้าเป็นเยอะขึ้นก็อาจจะมีเป็นตุ่มหนองหรือเป็นตุ่มซีสต์ตามมาได้ค่ะซึ่งปัจจัยของการเกิดสิวเนี่ยณปัจจุบันก็ยังไม่ทราบว่าสาเหตุของการเกิดสิวเนี่ยเกิดจากอะไรที่แน่ชัดแต่ก็เชื่อว่าปัจจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะสิ่งแรกก็คือเป็นปัจจัยในเรื่องของภายในร่างกายกับประเด็นที่2คือปัจจัยภายนอกร่างกายถ้าเป็นปัจจัยภายในร่างกายอันนี้ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนตรงจุดนั้นได้นะคะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของกรรมพันธุ์ในเรื่องของโครงสร้างของผิวที่ติดตัวเรามานะคะหรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของระดับของฮอร์โมนในร่างกายที่มันไม่สมดุลโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮอร์โมนแอนโดรเจนนะคะส่วนอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยเป็นปัจจัยที่เป็นภายนอกร่างกายตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะนำมาปรับเปลี่ยนในการดูแลเพื่อไม่ให้เกิดสิวหรือเพื่อให้เกิดการอักเสบน้อยลงได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาบางชนิดนะคะเช่นยาสเตียรอยด์หรือว่าในเรื่องของส่วนผสมบางอย่างที่อยู่ในเครื่องสำอางก็อาจจะต้องมาพิจารณาเลือกดูในกลุ่มที่นอนคอมบิโดเจนิกผสมน้ำมันน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้ก็พบว่าในบางคนอาหารก็จะมีส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่ทำให้เกิดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงขึ้นหลังจากที่เราทานเข้าไปนะคะเพราะว่าอะไรเพราะพวกนี้เขาจะมีงานวิจัยที่บอกว่าพอเรากินอาหารแล้วระดับน้ำตาลสูงขึ้นมันจะไปกระตุ้นให้มีผลต่อการอักเสบในภายในร่างกายมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะเกิดสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบตามมาได้ค่ะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญปัจจัยภายนอกที่เราสามารถจะควบคุมได้คือการดูแลรักษาผิวอย่างถูกวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างหน้าหรือว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวต่างๆค่ะสิวในวัยรุ่นนะคะก็เชื่อว่าจะเกิดจากความไม่สมดุลของทางด้านของฮอร์โมนเป็นหลักค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮอร์โมนเพศแอนโดรเจนนะคะส่วนสิวในวัยผู้ใหญ่ที่ตั้งแต่อายุ25ปีขึ้นไปเนี่ยเราก็เชื่อว่าน่าจะมีปัจจัยที่มากระตุ้นหลายอย่างซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยในเรื่องฮอร์โมนเหมือนกับในวัยรุ่นก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องยาเรื่องสภาพแวดล้อมรวมทั้งในเรื่องของการดูแลผิวที่ไม่ถูกวิธีนะคะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือในกรณีของคนที่เป็นสิวเรื้อรังแล้วก็รุนแรงค่อนข้างเยอะค่ะอาจจะต้องตรวจเช็คเพิ่มเติมว่ามีความผิดปกติของโรคบางอย่างไหมเช่นในเรื่องของถุงน้ำรังไข่หรือว่าในเรื่องของเนื้องอกบางชนิดซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมค่ะนอกจากการรักษาสิวด้วยวิธีทางมาตรฐานก็คือในที่นี้คือการทายาแล้วก็การกินยานะคะก็อาจจะมีหัตถการบางอย่างที่สามารถทำได้ในกรณีที่เราเกิดสิวขึ้นมาแล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสิวอุดตันก็อาจจะใช้วิธีการกดสิวได้หรือถ้าเป็นสิวอักเสบก็อาจจะใช้วิธีการฉีดสิวก็ได้แต่ว่าทั้ง2 อย่างนี้ก็แนะนำให้ทำโดยแพทย์เฉพาะทางนะคะแล้วก็ด้วยเทคนิคที่สเตอร์ไลน์เทคนิคเพื่อป้องกันการเกิดการติดเชื้อแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนตามมานะคะในเรื่องของเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่ช่วยในการล้างหน้าหรือว่า beauty gadget ต่างๆ cleansing gadget ที่เรารู้จักกันดีนะปัจจุบันถามว่าปัจจุบันเข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะมันช่วยอะไรไหมแล้วก็มีผลเสียต่อการ
เราจะนำมาใช้กับผิวหน้าเราหรือเปล่าคือถ้าเรามองในหลักการนะคะพวกเนี้ยก็จะใช้หลักการเดียวกับ physical exfoliation ก็คือการผลัดเซลล์ผิวอย่างหนึ่งก็เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสภาพผิวแล้วก็เลือกวัสดุที่ค่อนข้างได้มาตรฐานนะคะตัวนี้มันช่วยอะไรก็คือมันมีงานวิจัยออกมารองรับว่าการที่เราใช้อุปกรณ์เหล่านี้ล้างหน้าจะช่วยสามารถทำให้เราสามารถชำระล้างสิ่งสกปรกแล้วก็น้ำมันหรือสิ่งต่างๆที่อุดตันอยู่รูขุมขนออกได้ดีและสะอาดกว่าการใช้ด้วยการล้างหน้าด้วยมือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะต้องแต่งหน้าเป็นประจำหรือว่าแต่งหน้าหนาเนี่ยก็จะค่อนข้างได้ประโยชน์จากตัวนี้ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังพบว่าจะทำให้สุขภาพผิวเราดีขึ้นเนื่องจากการที่พอเราล้างหน้าให้สะอาดเนี่ยครีมบำรุงต่างๆที่เราจะมาทาผิวในลำดับต่อไปก็จะเพิ่มประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นค่ะปัจจุบันนะคะก็จะมีในเรื่องของ beauty gadget ต่างๆที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องล้างหน้าอะไรต่างๆถามว่าสิ่งนี้เนี่ยช่วยอะไรบ้างไหมก็ถ้าดูจากข้อมูลของงานวิจัยก็จะเห็นว่าเขาก็พบว่าตัวเครื่องล้างหน้าต่างๆนี้สามารถช่วยได้จริงนะคะก็คือช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกแล้วก็ไขมันต่างๆที่อุดตันอยู่บริเวณรูขุมขนออกได้ดีกว่าการที่เราล้างหน้าด้วยมือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกลุ่มคนที่ต้องแต่งหน้าเป็นประจำหรือว่าต้องแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางที่ค่อนข้างหนาหน่อยนะคะพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างดีแล้วนอกจากนั้นก็ยังพบว่าพอเราล้างหน้าให้สะอาดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์ได้รับประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นจากการที่เราทาครีมบำรุงลงณสเต็ปต่อไปค่ะถ้าถามว่าสกินแคร์เรจิเมนที่แนะนำสำหรับกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องสิวค่ะหมอก็จะแนะนำทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนที่1เนี่ยเนื่องจากว่าคนไข้เหล่านี้ผิวหน้าจะค่อนข้างเซนซิทีฟอยู่แล้วนะคะแล้วก็ประกอบกับตัวยาต่างๆที่ใช้รักษาจะค่อนข้างยิ่งทำให้ผิวระคายเคืองมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องเลือกเลยก็คือมอยส์เจอไรเซอร์ที่ใช้ในการบำรุงผิวนะคะควรจะต้องเหมาะสมเพื่อลดการระคายเคืองอันดับที่2นะคะเนื่องจากยาพวกนี้จะทำให้ผิวเรานอกจากเซนซิทีฟแล้วยังไวต่อแสงมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นครีมกันแดดก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะต้องเลือกให้เหมาะสมเช่นกันนะคะอีกอันสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะในเรื่องของคลีนเซอร์เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่หมอได้พูดไปทั้งหมดก็คือว่าเรื่องล้างหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็พื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยลดการอุดตันแล้วก็จะทำให้ลดการเกิดสิวตามมาได้เพราะฉะนั้นคลีนเซอร์เราก็ต้องเลือกให้เหมาะไม่ว่าจะเป็น pH ที่เหมาะสมอ่อนโยนต่อผิวเหมาะสมกับสภาพผิวนะคะแล้วก็ควรจะต้องล้างหน้าให้ถูกวิธีล้างหน้าให้สะอาดส่วนในเรื่องของ cleansing gadget ต่างๆที่ณปัจจุบันเนี่ยเข้ามามีเทคโนโลยีต่างๆที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาก็สามารถจะเป็นทางเลือกเสริมที่สามารถที่จะเอานำมาช่วยทำให้เราดูแลผิวแล้วก็ล้างหน้าได้สะอาดยิ่งขึ้นนะคะก็ถ้าอย่างเช่นตัว Luna 3เขาก็จะมี Sonic Pulsation นะคะตัวนี้ก็จะสามารถช่วยทำให้เราขจัดสิ่งสกปรกจากรูขุมขนได้ดียิ่งขึ้นก็เป็นอีกทางเลือกให้ลองพิจารณาดูตามสภาพผิวค่ะสำหรับส่วนที่3นะคะจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ก็คือในเรื่องของการล้างหน้าดังนั้นเรานอกจากที่จะมีคลีนเซอร์ที่เราจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับสภาพผิวแล้วก็ต้องล้างหน้าให้ถูกวิธีด้วยนะคะแล้วก็ถามว่าตัว beauty gadget เครื่องมือล้างหน้าต่างๆเนี่ยมีบทบาทที่เข้ามาช่วยไหมอันนี้หมอคิดว่ามันก็จะเป็นทางเลือกเสริมที่สามารถนำมาช่วยในการที่ทำให้เราได้ดูแลผิวหน้าล้างหน้าได้สะอาดมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นตัว Luna 3เนี่ยก็จะมีนวัตกรรมของ T-Sonic Pulsation นะคะซึ่งเขาจะใช้ตัวคลื่นเสียงด้วยความถี่ประมาณ 8,000 ครั้งต่อนาทีตัวนี้ก็จะมีข้อมูลที่รองรับค่อนข้างชัดเจนมีงานวิจัยว่าสามารถช่วยขจัดตัวสิ่งสกปรกที่อุดตันที่อยู่รูขุมขนออกได้ดียิ่งขึ้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้พิจารณาให้เลือกให้เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเองค่ะสำหรับข้อปฏิบัติที่หมอจะแนะนำนะคะในการดูแลผิวเวลาที่เรามีปัญหาสิวเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องปรึกษาแพทย์นะคะไม่แนะนำให้ซื้อยามาทาหรือมารับประทานเองเพราะว่ายาก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็เสียมีทั้งผลภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดตามมาได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีสิวบางประเภทที่เป็นสิวที่รุนแรงแล้วก็เรื้อรังพวกนี้บางทีอาจจะมีสาเหตุที่เราอาจจะคาดไม่ถึงซึ่งก็อาจจะต้องให้แพทย์ช่วยดูแล
แล้วก็ช่วยวินิจฉัยเพื่อหาสาเหตุนะคะแล้วหมอก็แนะนำว่าถ้าเป็นสิวเนี่ยควรจะต้องรีบรักษานะคะไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้ให้หายเองเพราะอะไรจริงๆคือเราไม่ได้ต้องการที่จะเน้นเรื่องการรักษาแต่การที่เรายิ่งรักษาเร็วเนี่ยมันจะยิ่งลดผลข้างเคียงผลแทรกซ้อนที่จะเกิดตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลุมสิวหรือว่ารอยตามมาได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้ามบีบห้ามแกะอย่าพยายามที่เอามือลูบหรือสัมผัสที่ใบหน้าบ่อยๆถ้าเราเป็นสิวอักเสบเราอาจจะใช้วิธีแต้มยาสิวนะคะหรือถ้าเจ็บหรือว่าบวมแดงมากเราอาจจะมีการประคบเย็นช่วยได้หรือตัวแผ่นแปะที่ช่วยแปะสิวอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมดูแลผิวอย่างถูกวิธีร่วมด้วยค่ะในกลุ่มอุปกรณ์ล้างหน้าเนี่ยก็จะถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถพิจารณาได้เพื่อช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลผิวในส่วนของการล้างหน้าให้สะอาดหมดจดยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องพิจารณาว่าเราไม่ได้มีข้อห้ามในการใช้รุนแรงยกตัวอย่างเช่นมีสิวที่อักเสบรุนแรงอยู่ณขณะนั้นหรือว่ามีแผลหรือว่ามีโรคผิวหนังอื่นๆที่กำลังมีการเห่ออักเสบอย่างรุนแรงกลุ่มนี้ก็ควรจะต้องงดเว้นไปก่อนหรืออย่างถ้ากลุ่มคนที่ผิวค่อนข้างเป็นสิวนิดหน่อยมีสิวอุดตันแล้วก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรก็อาจจะใช้ได้ก็อย่างเช่นตัวลูน่าทรีก็อาจจะต้องเป็นตัวสำหรับที่เป็นสูตรเซนซิทีฟก็คืออย่างตัวสีม่วงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะโอเคเพราะว่าก็ด้วยตัวของซิลิโคนที่เป็นวัสดุที่ใช้ทำแล้วเนี่ยก็จะเป็น medical grade ซิลิโคนซึ่งก็จะระคายเคืองแล้วก็สะสมเชื้อโรคได้แบบน้อยมากเมื่อเทียบกับกลุ่มที่เป็นตัวไนลอนนะคะแล้วก็ตรงด้านหลังก็จะมีตัวสำหรับนวดเพื่อเพิ่มให้ประสิทธิภาพของการทายาแล้วก็ครีมต่างๆเนี่ยสามารถซึมลงสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะสุดท้ายนะคะที่อยากจะฝากไว้ก็คืออยากจะเน้นย้ำในเรื่องของการล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ล้างหน้าอย่างถูกวิธีเพราะว่าจะเป็นจุดพื้นฐานในการเริ่มต้นในการดูแลผิวของทุกคนในแต่ละวันเลยนะคะแล้วก็การผลัดเซลล์ผิวอีกอันนึงก็สำคัญไม่แพ้กันโดยที่อาจจะเลือกเป็น chemical peeling หรือว่าในกลุ่มของ physical peeling ก็ได้อย่างเช่นตัว Luna 3 ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของในกลุ่มของ physical peeling ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะก็ควรจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับผิวของตัวเองและใช้อย่างถูกวิธีเพื่อประสิทธิภาพของการดูแลผิวได้อย่างดีที่สุดค่ะ